คือผมอะตอนแรกเข้าใจผิดว่า Pride Day ที่เขาเฉลิมฉลองกันเนี่ยมันเป็นวันที่1เพราะว่าไอ้ขบวนที่เมืองไทยก็จัดวันที่1ใช่ไหมเปิดมามิถุนาปุ๊บเขาก็จัดเลยแต่ว่าผมก็ไป study ข้อมูลมาพี่หมวกพยายามทำความเข้าใจว่าที่มาที่ไปของไอ้ Pride Day Pride Month Pride Parade เนี่ยมันมีที่มายังไงคือวันจริงๆมันคือวันที่28มิถุนายนแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี1970พี่หมวก โอ้โฮก็ตั้งแต่50กว่าปีมาแล้วนะเชี่ย50กว่าปีนะเว้ยคือมีครั้งแรกเราเกิด20ปีมิถุนายน1970เนี่ยคือ Pride Parade ครั้งแรกแล้วตอนนั้นเดินกันกี่คนเดินกันเยอะเดินกันเยอะคือไอ้มูฟเมนต์ของ LGBT ที่เขาพยายามต่อสู้กับการกดขี่ของสังคมเนี่ยมันมีมานานแล้วมันมีมาตั้งแต่ก่อน1900แล้วเพียงแต่ว่ากลุ่มมันเล็กแล้วมันไม่เคยสำเร็จมันไม่เคยต่อเนื่องมันจัดแล้วมันก็โดนกระทืบจัดแล้วก็โดนจับบางคนนี่สูญหายเสียชีวิตเลยนะพี่บวงไอ้เหี้ยคนที่เดินพาเหรดกลุ่มเล็กๆสมัยก่อนน่ะแล้วมันมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันมีการ progress ที่เรียกว่าเป็นจริงเป็นจังจนมาเป็น Pride Month ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์หนึ่งที่ชื่อว่า Stonewall Riot พี่บวกเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินครับอันนี้ Stonewall Riot เนี่ยเป็นถ้าแปลเป็นไทยก็คือการจลาจลที่ Stonewall เกิดขึ้นที่นิวยอร์กซิตี้ในปี 1969 ก่อนที่มันจะมาเป็น Pride Month คือยุคสมัยนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มคน LGBTQ ก็พยายามจะเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองเรียกร้องความเป็นตัวของตัวเองอยากอยู่ร่วมสังคมได้อย่างปลอดภัยแต่เราก็รู้ว่าในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2หลังๆมาเนี่ย พวกนั้นน่ะเป็นช่วงที่การกดขี่มันยังรุนแรงมากพี่หมวกรุนแรงแบบเหี้ยถ้ามึงไม่โดนจับเข้าคุกมึงก็โดนรุมกระทืบจนตายมึงหายสาบสูญมึงโดนไล่ออกจากงานครอบครัวไล่ออกมึงไม่มีสิทธิ์เข้าโบสถ์หรือแม้กระทั่งการไปนั่งตามผับตามบาร์ต่างๆที่ประเทศอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยถ้ามึงเปิดโตมาว่ามึงเป็น LGBT นะเขาไม่ขายเบียร์ให้มึงนะเว้ยสมัยก่อนน่ะก่อนปี1970อะมึงจะต้องไปซื้อเบียร์นั่งแดกกันเอง แล้วในยุคนั้นเนี่ยพอมึงโดนกดขี่มากๆเนี่ยคน LGBT มันก็เหมือนกับว่ามันต้องไปหาที่ซ่องสุมอะเหมือนแบบที่รวมตัวมันก็จะเป็นพวกแบบผับบาร์เจ้าเล็กๆหรือเจ้าที่แบบมาเฟียมันเปิดที่แบบเรียกว่าพอจะคุ้มครองพวกมึงได้ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์เพราะว่าถ้าเป็นบาร์มาตรฐานทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยมึงเข้าไปไม่ได้เขาไม่ขายเบียร์เขาไม่ขายเหล้าให้มึงแล้วเหตุการณ์ที่ Stonewall เนี่ย Stonewall เนี่ยเป็นชื่อของผับบาร์อันหนึ่งซึ่งมาเฟียเนี่ยเป็นเจ้าของ และเป็นมาเฟียที่เป็น LGBTQ ด้วย แล้วณวันที่ 28 เดือนมิถุนายน 1969 เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตำรวจอะมันมาเรดผับบาร์นี้ว่ากูรู้นะว่ามึงรวมตัวกันนะ เดี๋ยวกูจะมาจับพวกมึงมาแกล้งอะพวกนี้ก็เหมือนกับบุลลีอะแต่ว่าเขาโดนกันมาหนักมาก จนวันนั้นน่ะวันที่ 28 มิถุนายนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่คนอเมริกานะพี่ๆสาวข้ามเพศเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สายวันนี้กูไม่ยอมแล้ว ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วก็คือกระทืบตำรวจไอ้สัตว์ตำรวจเนี่ยตอนแรกตำรวจเข้ามาเนี่ยแล้วก็เข้าไปจับไปตรวจร่างกายพยายามจะเอามึงไปเล่นงานน่ะแล้วพอคนมันรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยมันก็มีพี่ๆสาวข้ามเพศเนี่ยหลุดหนีออกมาจากบาร์ได้แล้วออกไปแล้วไปรวมพลสุดท้ายมันเลยเกิดเหตุการณ์รวมตัวกันคล้ายๆกับพี่จะเทยสุขุมวิทประเทศเราอะมาปิดหน้าไอ้เหี้ย Stonewall Inn เนี่ย Stonewall Bar เนี่ยเรียกว่าตำรวจออกไปไม่ได้ แล้วก็ด่ากันอยู่อย่างนั้นน่ะสักระยะหนึ่งจนมันมีเขาเรียกว่ามือป่วนก็คือไม่รู้เป็นใครทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้เอาก้อนหินเนี่ยปากระจกร้านถ้าเกิดเถียงกันไม่จบพอกระจกร้านแตกปุ๊บทีเนี้ยทุกคนแม่งฮือทุกคนแม่งปาเข้าไปมั่วไปหมดแล้วก็ตะลุมบอลกันเกิดเป็นการจลาจลระหว่างพี่ๆ LGBT ในยุค1969ตอนนั้นกับตำรวจนิวยอร์กซิตี้แล้วเหตุการณ์นั้นแหละ มันกินเวลาตีกันอยู่6วัน6คืนมันไม่ณได้จบแค่แบบแป๊บไม่แป๊บๆตีกันอยู่อย่างนั้นก็คือตำรวจกลับไปมีหน่วยใหม่มาพอมีหน่วยใหม่มาปุ๊บพี่ LGBT ก็มาเติมไอ้สารก็กระทืบกันอยู่งั้นน่ะจนกลุ่ม LGBT กลุ่มนั้นเขาบอกว่าต่อไปนี้กูไม่ไหวแล้วนะมึงมาทำกับกูแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเพื่อนกูหายสาบสูญไปหลายคนแล้วเสียการเสียงานโดนครอบครัวทิ้งก็เลยเกิดมาเป็นในปีถัดมา1970เนี่ยเหตุการณ์ Riot ครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าตำรวจถอยพี่หมวกๆคือ
ไอ้ครั้งนั้นเนี่ยมันมีรายงานไหมว่าใน6 วัน 6 คืนเนี่ยคือมีการใช้อาวุธอะไรยังไงไหมแล้วมีผู้เสียชีวิตไหมหรือมันเป็นการตะลุมบอลแบบว่าหมัดมวยล้วนๆหรือมีแค่เหล็กเท่าที่กูไปดูเนี่ยไม่มีคนเสียชีวิตแต่ว่ามีคนเข้าโรงพยาบาลทั้งพี่ๆ LGBT และตำรวจเข้าโรงพยาบาลอืมหัวแตกไฟไหม้โดนไฟลวกอะไรเงี้ยคือแบบมีมอลโทอฟมาปากันหน่อยเหี้ยโหดจัดอืๆคือมถ้าใครสนใจเนี่ยไปกดดู documentary เยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับ Stonewall เป็นเหตุการณ์ที่มีเอาไปทำภาพยนตร์เอาไปทำสารคดีนะก็อืมเหตุการณ์เนี้ยก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่กลุ่ม LGBT ที่อเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องจับมือรวมตัวกันแล้วเพราะนั้นเขาก็เลย call out คนที่เป็น LGBT จากหลายๆรัฐเนี่ยมาเจอกันในวันที่ 28 มิถุนายน เริ่มเดินพาเหรดจากหัวเมืองใหญ่ๆ อย่างพวกชิคาโกนิวยอร์กอะไรงี้นะ แล้วมันก็ค่อยๆ ขยายตัว ซึ่งระยะเวลาในการต่อสู้เขาก็เรียกว่า 20 ปีนะพี่บ่วง คือมันไม่ได้แบบว่ามึงครั้งนั้นมึงชนะแล้วสังคมยอมนะไม่ใช่นะอืมตำรวคือการจหรือ เปลี่ยนแปลงมันก็ค่อยๆอะนะโอ้โฮก็ยังเกิดการปราศัยตั้งเวทีกันเดินพาเหรดกันเยอะแล้วก็มีคนเข้าไปกระทืบ LGBT ก็กระทืบพื้นคือการเดินขบวนของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกว่าราบรื่นในเวลา 20 ปีผ่านมามันมี documentary อันหนึ่งที่ผมดูไปครึ่งหนึ่งแล้วยังดูไม่จบเพิ่งดูเมื่อคืนนี้คือ documentary ใน Netflix ที่ชื่อว่า The Death and Life of Marsha P Johnson เป็นหนึ่งในอืมผู้ปราศัยเป็นตัวโหดของคนที่ปราศัยในยุค70-80เนี่ย แล้วสิ่งที่มันทำให้มันเป็นจุดพลุจุดประเด็นขึ้นมาก็คือว่าในปี1992เนี่ยผ่านมา22ปีขบวนนี้ก็ยังคงต้องทำงานอย่างหนักในการรณรงค์เปลี่ยนความคิดเรียกกระแสให้ผู้คนยอมรับแต่ว่าอืมวันดีคืนดีหลัง Pride Parade ปี1992เนี่ยมีคนไปพบศพคุณ Marsha P Johnson เป็นพี่สาวข้ามเพศคนอืมดำด้วยลอยอยู่ในแม่น้ำ Hudson อืมเขาเรียกว่าเป็นคดีฆาตกรรมแล้วคนก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Marsha อันนี้มีใน อื Netflix มว่าตำรวจให้การแล้วก็จบคดีว่า Marsha ฆ่าตัวตายแต่ว่าอืมมีการสืบสวนมีการทำคดีอะไรอย่างเงี้ยคนหลายคนก็บอกว่าไม่ Marsha เนี่ยโดนฆาตกรรม อืมเรียกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากถึงการต่อสู้การกว่าจะได้มาซึ่งการยอมรับได้กลับมาอยู่ร่วมสังคมมึงไปเข้าบาร์ซื้อเบียร์ได้แบบคนปกติอะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็เป็นประวัติที่มาของวันที่28มิถุนายน Pride Day ของคน LGBT ที่ผมไปดูมาเรียกว่าน่าสนใจนะ อืมแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นถกเถียงของการเดินขบวนเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาที่กรุงเทพใช่ไหมเขาจัดที่กรุงเทพไหมพี่หมวกนะมันมีภาพคนเขาก็ไปถ่ายภาพมาจำนวนมากในงานนะมันมีภาพหนึ่งที่เรียกว่าเป็น controversial คนเขาก็เอามาถกเถียงกันอยู่พอสมควรภาพนี้อืมนี่เขาเรียกว่าเป็น Habibi in LGBT อืมเป็นพี่มุสลิมหนวดดกดำหนวดเหมือนพี่หมวกเลยคล้ายๆกัน แต่ว่าพี่เขาไปอืมตัดชุดกระโปรงมาแล้วก็อืมเปิดเผยตัวตนซึ่งเรื่องราวของเขาเบื้องหลังนี่ก็ถือว่าโหดนะพี่บวงเห็นคนเขาเขียนกันเปล่าไม่รู้เลยคือเฮียฮาบิบิเนี่ยก็เรียกว่าคนตะวันออกกลางนะก็เกิดมาในครอบครัวที่มีตังค์ระดับหนึ่งแต่ว่าที่นั่นเนี่ยก็ครอบครัวเป็นมุสลิมแล้วก็อืมเรียกว่าเป็นคนศาสนาที่เคร่งแน่นอนว่ามึงไม่ได้รับอืมการยอมรับ เปิดเผยตัวไม่ได้เปิดเผยตัวไม่ได้หรือว่าอาจจะครอบครัวรู้แล้วก็โดนบีบโดนขับไล่จนเขาอะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อกับครอบครัวได้ก็เรียกว่าตัดขาดกับครอบครัวแล้วก็อืมบินไปอยู่ออสเตรเลียไปใช้ชีวิตปลีกวิเวกแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นมุสลิมโดยกำเนิดที่อยากจะบ่งบอกความเป็นตัวเองแล้วเขาก็ตั้งใจตัดชุดเนี้ยตัดเองนะแล้วก็บินจากออสเตรอืมเลียเนี่ยมาเดินร่วมขบวนพาเหรดที่เมืองไทยด้วย นะอืมแล้วก็เป็น viral เลยคนเข้าไปกดไลก์มากมายแต่ว่าก็มีสังคมเข้าไปตั้งคำถามอยู่เยอะอยู่พอสมควรว่าเฮ้ยมันเหมาะสมแล้วเหรอมึงจะแสดงความเป็นตัวตนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้มันมาเกี่ยวข้องกับศาสนาไหมก็เลยจะมาถามอืมพี่หมวกว่าณความเป็นมุสลิมกับความเป็น LGBTQ เนี่ยการเปิดเผยอย่างเงี้ยมันสมควรไม่สมควรเหมาะสมไหมมันเป็นปัญหาไหมในมุมมองของพี่หมวกอืม
คือสำหรับกูเนี่ย กูรู้สึกว่าใจหนึ่งกูรู้สึกว่ากูก็คงพูดอะไรถึงเขาไม่ได้ต่อว่าเขาไม่ได้ เพราะว่าตัวกูก็เป็นคนดื้อกูก็เป็นคนที่แบบกูไม่ชอบให้คนอื่นมาตีกรอบ กูไม่ชอบให้คนอื่นมากดขี่ แต่ในอีกมุมหนึ่งกูก็รู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่ามึงคิดว่าศาสนาอิสลามเนี่ย ไม่โอเคกับการที่แบบว่ามึงเป็น LGBT แล้วมึงตัดสินใจที่จะเป็น LGBT ทำไมมึงถึงเลือกที่จะประกาศว่ากูเนี่ยเป็นมุสลิมที่เป็น LGBT ทำไมมึงไม่เลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในมุมกูอ่ะอันนี้คือคำถามที่กูสงสัยว่าทำไมมึงไม่ประกาศตัวไปเลยว่ามึงเป็นมุสลิมหรือมึงไม่ประกาศตัวไปเลยว่ามึงเป็น LGBT ก็ในมุมเขาก็คือว่า ก็ผมยังน้อมนำพระอัลเลาะห์เข้าไปอยู่ในใจผมเพียงแต่ว่าผมตีความศาสนาของผมมาอีกแบบหนึ่งผมคิดว่าพระอัลเลาะห์เนี่ย รักทุกคนเท่ากัน มนุษย์เราก็เป็นของพระเจ้าทุกคนทำไมผมจะเป็น LGBT แล้วน้อมนำพระเจ้าเข้ามาด้วยไม่ได้ ผมก็เป็นคนดี อย่างนี้ได้ไหมพี่บวง กูมองตัวเองอะนะกูพยายามมองตัวเองว่าถ้ากูแบบจะมีเรียกว่าไงกูจะ criticize ศาสนาพุทธหรือกูจะแบบว่ารู้สึกว่าอะไรบางอย่างในศาสนาพุทธแม่งไม่โอเคอะแต่กูอยากจะเป็นแบบเนี้ยกูก็จะเลือกเลยว่ากูจะต้องเป็นคนพุทธหรือกูจะต้องเป็นคนอีกแบบหนึ่งมึงนึกออกไหม เข้าใจ กูจะไม่แบบว่าอยู่ๆไปพยายามเปลี่ยนคำสอนของเขาอ่ะกูรู้สึกแบบมันงงๆอ่ะกูก็อธิบายไม่ค่อยถูกไงกับความรู้สึกนี้ อ้าวเป็นการเอ็กซ์เพรสไงพี่บวงเอ็กซ์เพรสว่าที่ผ่านมาคุณตีความผิด มันไม่ควรจะเป็นการกีดกัน ศาสนาควรจะโอบรับและรักมนุษย์ทุกคนเราก็สามารถอยู่ในศาสนาได้ เราก็ชื่นชมศาสนาได้ แต่เราก็ยังเป็นตัวของตัวเองได้ อย่างนี้ไม่ได้เหรอพี่บวง การทำแบบเนี้ยมันมีผลเสียอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ อืม อย่างนี้คือมึงก็เปิดช่องว่างให้คนอื่นพูดแบบนี้กับ LGBT ได้เหมือนกันนะ ยังไงอะ ก็ถ้าสมมุติว่ามึงบอกว่าเอ้าก็กูจะตีความมุสลิมแบบเนี้ย กูก็บอกว่างั้นกูขอตีความ LGBT เป็นแบบที่กูคิดได้ปะล่ะ ก็มันก็ได้ไง มันก็คือเป็นอิสระของมึงเขาก็แสดงออกของเขามึงก็แสดงออกของมึง อย่างนี้ไง ไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะนำมาสู่ปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้น เพราะว่าแบบเนี้ยมันเหมือนกับมึงบอกว่า อย่างนี้ความคิดของคนที่ว่าเฮ้ย LGBT แม่งคือแค่ mental health มึงมีความผิดปกติทางสมอง แล้วเขาก็บอกว่าก็กูตีความแบบเนี้ย ในมุมหนึ่งมันก็จบเลยเดยคือพี่บวงกำลังจะบอกว่า ควรจะแสดงออกไปเลยว่าคุณเป็น LGBT โดยที่ตัดศาสนาออกไปจากชีวิตเลย ถ้าคุณจะเป็น LGBT นะ คุณไม่ต้องมีศาสนา มันควรจะอยู่กันแบบนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่ ถ้าอ่า สมมุติว่ามึงเป็น LGBT มึงไม่ควรจะอยู่ในศาสนาที่เขาไม่ยอมรับ LGBT ในมุมกูอะเพราะกูว่ามันคงจะมีศาสนาที่มันก็โอเค มึงจะเป็นเพศอะไรก็ได้ อืมันไม่เกี่ยวกับม ว่ามึงมีศาสนาแล้วมึงต้องห้ามเป็น LGBT แต่ว่าศาสนาที่รู้ชัดเจนเลยว่าเป็น LGBT แล้วเขาไม่โอเคคือคริสต์กับอิสลาม ยิว ถู ด้ ก วย ปะ ก็คืออับราฮัมล่ะ อ่ะ ร่ม ยิ ขอ ว งอับราฮัม มันก็เหมือนว่าแบบย้ำอีกครั้งอันนี้คือกูพูดเนี่ย กูไม่ได้แบบว่าจงเกลียดจงชังหรือกูจะโจมตีนะ แต่ว่า เข้าใจ พยายามแบบว่ามองหลายๆมุมว่าแบบเฮ้ยการที่เขาทำแบบนี้มันจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้าง อันนี้คือการตั้งคำถามเฉยๆแล้วก็แน่นอนว่ากูอาจจะไม่ได้มองครอบคลุมหลายมุมด้วย ก็คือแบบอยากจะลองตั้งคำถามว่ามันเป็นแบบนั้นไหม คือถ้าให้ผมพยายามเข้าใจเขาเนี่ย มันก็คงจะเป็นในประเด็นที่ว่าเขาอยากจะ raise value อันใหม่ ค่านิยมของสังคมใหม่ไงว่า มันไปด้วยกันได้ สังคมควรจะเปลี่ยนความคิดประมาณนี้ ก็ถ้าทำแบบนั้นมันก็น่าสนใจนะ จริงๆ กูว่ามันก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ทางความคิดแหละ กูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิด แล้วกูในมุมหนึ่งกูก็เข้าใจเขา ก็เรียกว่าทำได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพียงแต่ว่ามันก็เพราะหลายๆคนเขาก็เขียนกันว่าโหนี่มาทำอย่างนี้จะล่อตีหรือเปล่า เดี๋ยวเจอมุสลิมหัวรุนแรงแม่งมาเอามีดมาแทงมึงอีกเพราะไปเขียนการ์ตูนล้อยังโดนด่าแล้วแบบมาเปิดเผยอย่างนี้มันจะได้ไหมเหมาะสมใช่ ไหมอะไรเงี้ยคือมึงนึกภาพมันก็เหมือนแบบว่าพระ2 คนแม่งแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็จูบกันเนี่ย แล้วก็บอกว่าอยากจะแบบให้ศาสนาพุทธเปิดรับอะในไทยมันก็มีทำ แต่ว่ามันก็มีเรียกว่า backlash ไง แต่ว่า คือถ้าถามกูอ่ะกูสนับสนุนไหมกูต้องบอกว่า กูไม่ได้สนับสนุนหรือสนับสนุนกูเฉยๆกับเรื่องนี้ อ่า มึงจะทำอะไรมึงก็ทำไป เพียงแค่ว่าถ้าถามความคิดเห็นกูไม่แนะนำให้ทำแค่นั้น คือว่า
มันต่างกันตรงที่ว่าพระเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่ามีกฎเกณฑ์เพียงแต่ว่า อันนี้เขาไม่ได้เป็นพระไงเขาไม่ได้เป็นบาทหลวงหรือว่าไม่ได้เป็นอิหม่ามของมุสลิมเขาเป็นแค่ศาสนิกชนเหมือนกับว่าเป็นแค่ก็ใช่ คนพุทธอืม เพราะฉะนั้นมันจะต่างแต่กูถ้าว่ามันก็คล้ายๆกันน่ะ ถึงแม้ว่า จะบอกว่าพระมันเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ในศาสนาถ้าอย่างนั้นมันเป็นแค่แบบว่าคนคนหนึ่งที่นับถือพุทธแล้วก็บอกว่า เนี่ยเราควรจะเอาศีลข้อหนึ่งออก ศีลข้อหนึ่งเนี่ยไม่ make sense คนเราแม่งก็กินสัตว์อยู่แล้วห้ามฆ่าสัตว์ยังไงยังไงมันก็ไม่ make sense มันก็เหมือนกันปะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็เป็นการแบบว่าพยายามจะเปลี่ยนกฎของศาสนาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเข้าใจจริงๆการเปลี่ยนแปลงมันก็ควรจะเกิดขึ้นตามกาลเวลาแต่บางทีมันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่ามึงไม่สามารถแบบเปลี่ยนแบบเอาเรือไปขวางน้ำเชี่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะผมว่าประเด็นนี้ดีพี่บวกก็คือว่า อืมศาสนาเนี่ยมันเป็นของทุกคน แล้วก็อืมมันเป็นการต่อสู้ทางความคิดว่า ผมอยากจะท้าทายกับกฎหรือความเชื่อของศาสนาที่ผมนับถือว่า คุณมีกฎอืเนี่ยแต่ผมมคิดว่ามันไม่เหมาะสมอะมันต้องปรับปรุงมันปรับปรุงอืได้ไหมมศาสนาเนี่ยหรือมึงจะแบบใช่ว่าต้องล็อกเลยถูกไหมล่ะพี่บวงถ้าใช่เกิดว่าสุดท้ายมันก็อามาจบอยู่ตรงที่มันเป็นการต่อสู้กันในมุมมองความคิดอะนะอืมผมคิดว่าก็มาพูดคุยกันด้วยบนเหตุและผลถ้าเกิดว่าศาสนาพุทธจะบอกว่าเอาศีลข้อหนึ่งออกไปก็ต้องมาคุยกันเหมาะสมไหมสรุปก็คือฆ่ากันเลยอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่อาอืมแต่ถ้าเขามาพูดในมุมที่ว่าเฮ้ยเราเป็น LGBTQ อะมันไม่ควรจะเป็นบาปนะมันควรจะได้รับการโอบรับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อืก็มไปพูดคุยถกเถียงกันในกลุ่มของคนศาสนานั้นๆว่าสรุปแล้ววาจาพระเจ้าเป็นสิ่งสุดท้ายล่าสุดหรือว่าสังคมเราจะโอบรับคนได้มากขึ้นผมคิดว่ามันก็เรียกว่าขยับช้าแล้วนะพี่บวงเพราะว่ามันไม่ได้เห็นเยอะอะพี่บวงที่มึงเห็นฮาบิบิมาหมุนกระโปรงโชว์อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมึงเห็นเยอะเหรออันนี้เรียกว่าเป็นรายแรกเลยนะก็เรียกว่าอืมามน้อยและมาช้ามากนะถ้าเทียบกับโอ้โฮแล้วเขาทำแบบนี้ก็ถือว่าเขากล้านะเพราะมันก็เป็นความเสี่ยงอ้าวเชี่ยพี่บวงคิดว่าเรานั่งพูดนั่งตั้งคำถามกับศาสนาพี่บวงกลัวโดนเสียบเลยไอ้สัตว์ฮาบิบิอย่างงี้ไม่กลัวโดนเสียบเหรอเชี่ยอืมน่าโดนเสียบกว่าเราอีกนะเปิดหน้าแล้วก็ไปเดินขบวนอะใช่เปล่าล่ะอืมเดี๋ยวนี้ที่เมืองนอกนะครับขบวนพาเหรดนี่เขาเสียวสันหลังกันแล้วนะพี่บวงไอ้เหี้ยอืมคนแม่งไม่พอใจคนแม่งไม่ชอบแม่งขับรถลุยเข้าไปในพาเหรดเยอะแยะมึงเห็นข่าวเป็น10ๆข่าวอืมเดี๋ยวนี้พาเหรดแม่งโคตรเสียวอะเสียววาบอะคนที่แม่งรณรงค์ทางความคิดอะใช่เปล่าล่ะ อืมก็เนี่ยนะฮะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกว่าฮือฮาในงาน Pride Month Pride Parade ของเมืองไทยในปีนี้น่าสนใจอืม